ณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องปีแก้วนางหงส์ซึ่งมีเกรท วรินทร์เป็นพระเอกและเกรทนั้นก็ยังคงเป็นพระเอกที่มีความจริงจังกับการทำงานเป็นอย่างมากเขาจับก่อนมึงจะจูบกันนะปึ๊บสะบัดไฟหน้าโอ้หน้ากูเนี่ยสิงพอเสร็จก็คือคุณหลวงที่รักยังอะเกรทคะอันนี้คือจริงจังแล้วใช่ไหมคะเนี่ยคุณผู้ชมคะและเนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครพีเรียดย้อนยุคคำพูดของตัวละครนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นพีเรียดที่จำยากนักแสดงแต่ละคนจึงต้องทำการบ้านมาเป็นอย่างดีก็ที่คุณหลวงใช้ให้พี่กุลแย่งเป่าปีกคุณหลวงกับคุณอะไรนะคุณที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดที่เป็นต้นเหตุกระผมยอมให้คุณหลวงกระทืบถ้าไม่มีก็หลีกไปฉันจะไปหาพี่กุลถ้าจะไปหาพี่กุลเมื่อกี้ผมพูดว่าฉันเหรอฉันยอมให้คุณหลวงตราหน้าคุณหลวงจะตราหน้าผมอย่างไรก็ตามใจคุณหลวงเถอะครับก็ตามใจคุณหลวงเถอะขอรับแต่กระผมจะไม่มีวันยอมให้คุณหลวงทำให้พี่กุลร้องไห้อีกขออีกทีได้ปะไม่ได้รอบเดียวอะไรนะคุณหลวงจะตราหน้าผมถึงไหนก็ตามใจคุณหลวงเถอะขอรับแต่กระผมจะไม่ยอมให้คุณหลวงทำให้คุณพี่กุลอันนี้เจ๊ก็แนะนำให้กลับไปทำการบ้านใหม่นะคะคุณเนาะมันก็เลยงงมันก็ยังงงกันอยู่คุณผู้ชมคะหลังจากผ่านพ้นบทพูดอันแสนจะยากเข็นกันไปได้แล้วฉากต่อไปจะเป็นฉากที่เกรทและอเล็กซ์จะต้องมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันเล็กน้อย5 4 3 2จ้าเชฟจ้าถึงกับนาฬิกาขาดกันเลยทีเดียวอันนี้เรียกว่าเล็กน้อยแล้วใช่ไหมคะเนี่ยไอ้สิโหด